นี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้จะเป็นองค์พระท่านนะคะแล้วก็บรรยากาศโดยรอบ อันนี้พระท่านเทศที่นั่งท่านเทศนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอไหว้พระก่อนนะคะ อันนี้วัดราชคฤห์นะคะ เราจะพาเดินไปก่อนนะคะนี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ ฝนตกชื้นแฉะไปหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นองค์พระเจดีย์ใหญ่นะคะ ฐานทรงมอญแบบย่อมุมไม้ของไทย บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ อันนี้จะเป็นพระปรางแบบย่อมุมไม้สมัยกรุงธนบุรีนะคะ อันนี้จะพาเดินเข้าไปในโบสถ์ก่อนค่ะ ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ แฉะไปหมดเลยฝนตกหนักมากบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโบสถ์เก่าเลยนะคะ โบสถ์ใหม่จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไม่ได้เปิดให้เข้านะคะ ปกติแล้วถ้าคนไม่เยอะอะค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้บรรยากาศภายในนะคะ